สวัสดีครับนักเรียนนะเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของฟิสิกส์นะครับซึ่งฟิสิกส์วันนี้เราจะเรียนหัวข้อนะครับที่ชื่อว่าคลื่นกระแทกนะหัวข้อคลื่นกระแทกนักเรียนครับภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่าช็อคเวฟครับ S H O C K แล้วก็เวฟอย่างนี้นักเรียนครับคลื่นกระแทกจบความหมายของมันครับเกิดจากนะครับแรงกำเนิดเสียงที่มีความเร็วนะครับมากกว่าอัตราเร็วของคลื่นเสียงนะครับเกิดจากแรงกำเนิดเสียงที่มีความเร็วมากกว่าอัตราเร็วของคลื่นเสียงมันจะเกิดคลื่นกระแทกนะครับโดยถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยนะครับความเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยกับเสียงของมันเนี่ยเราจะเริ่มจากนะครับรูปง่ายๆก่อนก็คือถ้าเกิดว่ามีแหล่งกำเนิดเสียงนะปล่อยเสียงลงมาแล้วเผอิญว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันอยู่นิ่งๆลักษณะของคลื่นเสียงของมันเนี่ยก็จะแผ่ออกไปรอบทิศทางแบบนี้โอเคไหมครับพี่พยายามจะวาดอยู่ได้3 อันแล้วโดยหน้าคลื่นทุกฝั่งต้องเป็นไงกันครับเท่ากันโดยแหล่งกำเนิดเสียงมันอยู่ตรงกลาง S เนี่ยมันอยู่ตรงกลางแบบนี้คือตอนมันอยู่นิ่งครับมันอยู่นิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคไหมแต่ต่อมาถ้าเกิดว่าแหล่งกำเนิดเสียงมันเริ่มเคลื่อนที่ครับมันจะเป็นรูปที่2แบบนี้เวลาแหล่งกำเนิดเสียงมันเคลื่อนที่สมมุติมันเคลื่อนที่ไปทางขวามือถูกไหมครับแลมด้ามันจะเริ่มมาอัดกันอย่างนี้แล้วเป็นแบบนี้แล้วถูกไหมครับนี่ถูกไหมแรงกำเนิดเสียงเริ่มวิ่งไปถูกไหมฝั่งนี้คือด้านหน้าความยาวคลื่นด้านหน้าจะเป็นไงน้อยความยาวคลื่นด้านหลังจะมากตามปรากฏการณ์ของด็อปเลอร์ถ้าพี่กำหนดให้แรงกำเนิดเสียงเนี่ยมีความเร็ว vs ความเร็วเสียงมีความเร็ว u สิ่งที่เกิดขึ้นคือแหล่งกำเนิดเสียงยังไม่เร็วกว่าความเร็วเสียงหรอกเพราะมันยังไม่ทะลุอันนี้ไปเลยถูกไหมครับยังไม่ทะลุเพดานของเสียงหรือว่าหน้าคลื่นตรงนี้ไปเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ vs น้อยกว่า u โอเคไหมแต่ถ้าเคลื่อนที่ให้เร็วกว่านั้นรูปที่3เคลื่อนที่ให้เร็วกว่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ครับ S อยู่ตรงนี้เลยสังเกตตรงนี้ติดกันเปี้ยเลยไหมถูกไหมครับแสดงว่ารูปนี้เนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไปทางขวาเหมือนกันครับแต่ข้อนี้ vs เท่ากับ u ครับเพราะว่าอะไรแรงกำเนิดเสียงเร็วเท่ากับอะไรครับคลื่นเสียงเลยคลื่นเสียงตรงนี้ก็เลยจะติดกับแรงกำเนิดเสียงเลยโอเคไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่แหล่งกำเนิดเสียงวิ่งเร็วมากนะครับเช่นพวกจรวดไอพ่นพวกหัวกระสุนอะไรพวกนี้เนาะนักเรียนครับมันจะกลายเป็นแบบนี้เลยเสียงเนี่ยมันจะตามไม่ทันมันจะเกิดการล้ำออกไปเลยนะครับตอนนี้ก็แหล่งกำเนิดเสียงไปอยู่ข้างนอกเลยตีเส้นออกมามันก็จะได้3 เหลี่ยมแบบนี้เลยครับเนี่ยเร็วจัดโอเคไหมแบบนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นจุดที่เขาเรียกว่ารู้จักคำนี้ไหมครับ
ความเร็วเหนืออะไรครับเหนือเสียงประมาณนี้โอเคไหมครับสังเกตว่าแรงกำเนิดเสียงอยู่ออกไปตรงนี้ซึ่งเสียงคือแค่ตรงนี้เองยังตามไม่ทันเลยถูกไหมครับใช่ไหมวัตถุต้องไปก่อนแล้วเสียงก็ตามมาวันเด็กเคยไปดูเครื่องบินไอพ่นไหมประมาณนั้นนะแบบเครื่องบินมาก่อนสักวิหนึ่ง2 วิเนี่ยแล้วเสียงก็ตามมาโอเคไหมครับแบบนี้เนี่ย vs มากกว่า u นะครับและไอจุดที่มันจะทำให้เกิดขึ้นกระแทกก็คือจุดระหว่างตรงนี้ครับกับจุดตรงนี้คือจุดที่วัตถุนะครับจะเริ่มมีความเร็วมากกว่าเสียงมันจะทำให้เกิดขึ้นกระแทกระหว่างตรงนี้นะครับโอเคไหมเดี๋ยวจะเปิดรูปในอินเทอร์เน็ตให้ดูนะคลื่นกระแทกเนี่ยนักเรียนเห็นไหมครับความเร็วของอะไรครับความเร็วของเครื่องบินเนี่ยหรือว่าหัวกระสุนหรือหัวจรวดอันนี้มันเริ่มจะผ่านอัตราเร็วเสียงไปแล้วถูกไหมครับเห็นไหมมันจะมีลักษณะการผ่านคลื่นไปตรงนี้ตรงหัวมันก็จะกลายเป็นอะไรครับแนวถูกไหมครับเดี๋ยวลองดูรูปจริงเผื่อมีรูปจริงเครื่องบินมันต้องเป็นเครื่องบินไอพ่นนะถ้าเป็นรูปจริงเนี่ยอย่างหัวกระสุนรูปเนี้ยถูกไหมนี่กำลังจะเร็วอย่างเสียงแล้วนะถูกไหมครับจุดที่ผ่านไปนั่นแหละคือคลื่นกระแทกเนี่ยอย่างนี้ชัดเลยเครื่องบินไอพ่นเนี้ยกำลังจะผ่านจุดที่เรียกว่าความเร็วเหนือเสียงตรงนี้จะทำให้เกิดช็อคเวฟหรือคลื่นกระแทกจะมีเสียงดังเลยปังเนี่ยโอเคไหมเคยดูในหนังไหมที่แบบเวลามันเพิ่มความเร็วมันจะปุ้งอย่างเงี้ยเนี่ยคือจุดนี้นะครับที่เรียกว่าช็อคเวฟโอเคไหมครับถ้ามันบินช้ากว่านี้มันต้องไปอยู่หลังคลื่นถูกไหมครับแต่ถ้าบินเร็วกว่านี้มันต้องผ่านจุดนี้ไปซึ่งจุดนี้เรียกว่าอะไรครับช็อคเวฟจุดที่อัตราเร็วของแรงกำเนิดเสียงจะมากกว่าความเร็วของนะครับของเสียงโอเคเนาะความเร็วของเสียงก็ประมาณอะไรครับ340ถูกไหมเมตรต่อวินาทีถ้าแปลงเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะประมาณ 1,204 ก็จะมี1,224ประมาณโอเคนะครับประมาณ1,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงถามว่าเครื่องบินบินได้ไหม1,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้พวกเครื่องบินขับไล่ของทหารอะไรพวกนี้เนาะโดยส่วนปกติเนี่ยเครื่องบินพาณิชย์ก็บินเร็วอยู่แล้วนะ500-600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ปกติเลยนะโอเคไหมครับต่อมานะครับจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดที่เรียกว่าเร็วเหนือเสียงครับนะเร็วเหนือเสียงเข้าใจเนาะนักเรียนครับและไอ้ช่วงที่มันกำลังจะผ่านตรงนี้มันคือรูปที่พี่เปิดให้ดูเมื่อกี้ถูกไหมครับเนี่ยเครื่องบินรบเนี่ยนะเดี๋ยวเอามาใส่กันนะปุ๊บไปปรากฏการณ์นี้มันมีชื่อเรียกครับรู้ไหมมันมีชื่อเรียกว่าอะไรครับชื่อเรียกของมันชื่อว่าโซนิกบูมครับนะมันจะได้ยินเสียงดังเลยโอเคนะครับมีรูปไหมวาดรูปไหมนักเรียนโอเคนะครับพอเราดูแล้วว่าความเร็วของเสียงถ้าตีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณเท่าไหร่นะประมาณ1,200ถูกไหมครับประมาณ1,200กว่าใช่ไหมนักเรียนมันก็เลยทำให้เรารู้ว่านะครับอัตราเร็วของเสียงเนี่ยเราสามารถไปเปรียบเทียบกับเครื่องบินที่มันมีความเร็วได้ซึ่งเครื่องบินที่มันเป็นเครื่องบินขับไล่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องบินที่เร็วเหนือเสียงอยู่แล้วถามว่าเร็วเหนือเสียงเท่าไหร่เราจะใช้หน่วยนี้ครับหน่วยมัคนะครับมัคนัมเบอร์ครับตัวย่อ MACH นะครับมัคคืออะไรนะครับมัคเป็นตัวเลขครับที่ใช้
เครื่องบินนะครับโดยที่1 มัคต์จะเท่ากับ1 เท่าของอัตราเร็วเสียงโอเคเนาะ1 มัคต์คือกี่เท่าครับ1 เท่า2 มัคต์คือ2 เท่าไม่รู้ปัจจุบันนี้เครื่องบินมันบินได้เร็วกว่าเสียงกี่มัคต์แล้วเนาะน่าจะเกิน 3-4 มัคต์ได้พี่ว่านะครับไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวไปหาความรู้เองเด้อนะครับแสดงว่าให้เรารู้ว่า1 มัคต์คืออัตราเร็วของเสียงกี่เท่าครับกี่เท่า1 เท่าแค่นั้นเนาะมีสูตรคำนวณอยู่ครับการคำนวณหามัคต์เนี่ยนะเราคำนวณอย่างนี้ครับมัคต์จะเท่ากับอัตราเร็วเสียงของวัตถุโทษทีนะอัตราเร็วของวัตถุหารด้วยอัตราเร็วเสียงแค่นี้ก็มันถามเป็นจำนวนเท่าของอัตราเร็วเสียงถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเอา vs ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย u หน่วยมันก็จะเป็นอะไรครับเท่าโดยที่ vs เท่ากับอะไรครับอัตราเร็วหรือความเร็วนี่แหละของวัตถุหน่วยเป็นไรเมตรต่อวินาที u เท่ากับอัตราเร็วเสียงนะครับหน่วยก็จะกลายเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะไหนลองยกตัวอย่างซิสัก1 ตัวอย่างเขียนทางด้านขวามือเลยนะครับตัวอย่างขับเครื่องบินขับไล่ด้วยอัตราเร็ว680 เมตรต่อวินาทีขณะอุณหภูมิ15 องศาเซลเซียสจะมีความเร็วกี่มัคต์ขับเครื่องบินขับไล่ความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ครับ680ถูกไหมที่อุณหภูมิกี่องศา15 องศาจะมีความเร็วกี่มัคต์ถ้าใครเร็วตอบแล้วกี่มัคต์2 มัคต์เพราะประมาณ600กว่ามันคือ2 เท่าของความเร็วเสียงถูกไหมแต่อันดับแรกเราต้องหาความเร็วเสียงให้ได้ก่อนซึ่งหาจากอย่างนี้ครับ vt เท่ากับ331 บวก 0.6 t ซึ่ง t บอกมาเป็นกี่องศาครับ15หนูก็ต้องแทนไปเป็น331บวกด้วย 0.6 คูณ15ปรากฏคิดเลขมาได้เท่าไหร่ครับ340 เมตรต่อวินาทีนี่คืออัตราเร็วเสียงต่อมาถ้าเราจะหามัคต์เราก็แทนสูตรมัคต์จะเท่ากับ vs ส่วน v โทษที vs ส่วนอะไรครับส่วน u vs คือ680 u คือเท่าไหร่ครับ340ตัดทอนกันมาก็เหลือเท่าไหร่ครับ2 เท่าหรือ2 มัคต์เนาะโอเคตรงนี้จะเขียนหน่วยเป็นมัคต์ก็ได้นะครับโอเคไหมความเร็ว2 มัคต์นะด้วยความเร็วขนาดนี้นักบินที่ขับเครื่องบินเร็วๆมากๆก็เลยต้องใส่ชุดถูกไหมครับเวลามันตะแคงซ้ายตะแคงขวาเนี่ยไอชุดนั้นเขาเรียกว่าชุด G สูตร G ก็น่าจะมาจากคำว่า gravity แรงโน้มถ่วงนะครับไม่ให้เลือดมันไปกองอยู่ที่เท้ามากมันจะบีบช่วงล่างนะครับชุดดีๆหน่อยก็จะมีสายเสียบด้วยมันก็จะช่วยบีบเลือดให้ขึ้นมาส่วนบนของร่างกายเพราะว่าถ้าเลือดลงไปกองอยู่ข้างล่างมากจริงๆไม่มีเลือดเลี้ยงสมองเราจะเกิดอาการหมดสติคือหลับไปหลับกลางอากาศเข้าใจไหมหมดสติไปเลยพอหลับปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุนะเครื่องบินก็ตกโอเคไหมครับ
แต่สมัยนี้คงไม่ตกง่ายๆแล้วมั้งเครื่องบินเดี๋ยวนี้บินเองได้หมดแล้วเนาะโดรนไม่ต้องใช้นักบินก็ได้ถูกไหมครับส่งแค่เครื่องขึ้นไปนะครับนักเรียนครับด้วยความเร็วที่เป็นมัคนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปคำนวณหาตำแหน่งของข้อมูลกันต่อนะครับไม่ใช่ตำแหน่งของข้อมูลนะมันสิตำแหน่งของไอ้พวกเครื่องบินอะไรพวกนี้นะครับมาหน้าต่อไปครับหัวข้อก็คือการหาตำแหน่งของเครื่องเจ็ตต่อนะนักเรียนครับให้จุดเหล่านี้แล้วนะครับแล้วก็มีเส้นนี้นะนักเรียนต้องลากไปตั้งฉากกับขอบวงกลมประมาณนี้นะแล้วตรงนี้ก็ปรับลงมาเลยมันจะตั้งฉากนี้ส่วนตรงกลางจะทำมุมอย่างนี้เซตานะครับนักเรียนมาเขียนความหมายก่อนแล้วกันนะครับให้ AB เท่ากับระยะทางที่เสียงเคลื่อนที่ AC เท่ากับระยะทางที่เครื่องบินเคลื่อนที่ H ซึ่งคือตรงนี้นะ H คือความสูงของเครื่องบินจากพื้น x คือระยะตรงนี้นะคือระยะของเครื่องบินถึงผู้สังเกตแสดงว่าข้อนี้มันเกิดการบินเร็วเหนือเสียงแน่นอนถูกไหมครับนักเรียนดูนะฟังอธิบายตอนมันสร้างเสียงขึ้นมาเนี่ยเครื่องบินมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมแต่ด้วยความที่มันเร็วเหนือเสียงมันต้องทะลุผ่านนะครับหน้าคลื่นของเสียงไปถูกไหมไปอยู่ที่จุด C ตรงนี้แสดงว่าตอนปล่อยเสียงมันก็ต้องเดินทางลงมาตรงนี้ส่วนเครื่องบินก็ต้องเดินทางไปตรงนี้ปรากฏเสียงที่ผู้ฟังได้ยินพอดีเนี่ยผู้ฟังอยู่ที่จุด B เครื่องบินมันไปอยู่ตรงนี้แล้วถูกไหมครับแสดงว่าผู้ฟังจากเครื่องบินห่างกันเท่าไหร่ครับ x ถ้าเกิดว่าเครื่องบินบินสูง h ถูกไหมครับมุมนี้คือมุมอะไรเซตานะครับนักเรียนเราก็จะได้นะครับถ้าเราวิเคราะห์นะจากสามเหลี่ยม ABC นะเราดูสามเหลี่ยม ABC ดูที่ตรงไหนครับสามเหลี่ยม ABC นะครับถ้าเกิดว่าเซตาอยู่ตรงนี้นะที่จะหาไซน์เซตาได้ว่าอะไรครับไซน์เซตาจะเท่ากับไซน์คือด้านข้างถูกไหมเซตาคือด้านฉากไซน์ข้างฉากถูกไหมครับเราก็จะได้เป็นอะไรครับ AB ส่วน A อะไรครับ AC นักเรียนครับ AB คือตรงนี้ AC คือตรงนี้ถูกไหมครับนักเรียนเสียงเดินทางจาก A ไปถึง B ก็คือผู้สังเกตตรงนี้ปกติเสียงเดินทางเนี่ยเป็นระยะเท่าไหร่เรามีสูตร V เท่ากับ S ส่วน T ถูกไหมเพราะฉะนั้น S เท่ากับอะไรครับ VT ถูกไหมซึ่ง V ของเสียงตรงนี้นะครับมันมีความเร็วเท่ากับ U ส่วน T คือเวลาที่ใช้ถูกไหมครับใช่ไหม
นักเรียนครับส่วน AC ความยาวตรงนี้คือระยะทางที่เครื่องบินเคลื่อนที่ได้ถูกไหมครับตรงนี้คือระยะทางที่เสียงเคลื่อนที่ได้ตรงนี้คือระยะทางที่เครื่องบินได้คือเครื่องบินเคลื่อนที่ได้ความเร็วของเครื่องบินคืออะไรครับ vs ถูกไหมเวลาที่เครื่องบินใช้ก็จะเท่ากับเสียงที่เดินทางมาตรงนี้เนี่ยถูกไหมก็คือ t เหมือนกันปรากฏ t ตัด t ได้ไหมลูกได้เราก็จะได้เป็น sin เซตาเท่ากับ u ส่วน v อะไรครับ vs นักเรียน u ส่วน vs ถ้าลองไปเทียบกับสูตรมักมันคือ vs ส่วนอะไรส่วน u นักเรียนก็แค่กลับเศษกับส่วนของมันทั้งสองฝั่งก็จะกลายเป็น1ส่วน sin เซตาเท่ากับ vs ส่วนอะไรครับส่วน u แต่1ส่วน sin เซตาเนี่ยนักเรียนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพี่เอามาเขียนต่อฝั่งนี้เนื่องจากลงไปคือเยอะนะครับพี่เอามาเขียนต่อฝั่งนี้1ส่วน sin เซตาส่วนกลับของ sin คืออะไรครับ sin cos tan cosec ถูกไหมเราก็เขียนเป็นอะไรครับ cosec จะเท่ากับ vs ส่วน u ถูกไหมหรือเท่ากับอะไรครับ mach หรือเท่ากับมักนั่นเองถูกไหมครับแสดงว่าตำแหน่งของเครื่องบินเนี่ยหาจากอะไรครับ cosec เซตาลืมสัญลักษณ์เซตาเท่ากับ vs ส่วน u หรือเป็นอะไรครับเป็นมักนี่ได้มาอีกสูตรแล้วเข้าใจไหมโอเคไหมครับนะแล้วเราดูต่อครับเมื่อกี้เราดูสามเหลี่ยมอะไรครับ AB อะไร ABC ถูกไหมครับคราวนี้เราจะดูสามเหลี่ยม A ทุกทีนะดูสามเหลี่ยม BCD สามเหลี่ยม BCD คือสามเหลี่ยมตรงไหนคือสามเหลี่ยมตรงนี้ BCD ถูกไหมครับแสดงว่าสามเหลี่ยม BCD ถ้าเราจะหา sin เซตาของมันเอามาเขียนตรงนี้นะ sin เซตาถ้ามุมอยู่ตรงนี้ sin ข้ามฉากอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ sin ข้ามฉากก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ h ส่วนอะไรครับ h ส่วน x แค่นั้นเองโอเคไหมครับนักเรียนเราอยากเขียนให้เป็นส่วนกลับของ sin เราสามารถเขียนเป็นอะไรเลยครับ cosec เซตาฝั่งนี้ก็ต้องกลับเศษเป็นอะไรครับเป็นส่วนถูกไหมครับก็จะกลายเป็น x ส่วนอะไร x ส่วน h นี่ก็ได้สูตรมาอีกอันก็เลยเอาไปต่อตรงสูตรนี้ครับถูกไหมครับพี่จะเขียนต่อยาวๆนะครับสูตรนี้มันเริ่มต้นมาจากคำว่ามักเนี่ยคืออะไรครับ vs ส่วนอะไรส่วน u จะเท่ากับนะครับ1ส่วน sin เซตาหรือเรียกว่าโคอะไรครับโคเซกเซตาจะเท่ากับ x ส่วน h ที่มาที่ไปเราพิสูจน์จากสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วเรียบร้อยโอเคไหมครับเข้าใจไหมเดี๋ยวเราลองดูโจทย์สักหนึ่งข้อเนาะวันนี้เราก็จะพอกันแค่นี้นี่คือสูตรสำคัญนะครับที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเครื่องบินเจ็ตที่มันเร็วเหนือเสียงในท่องสูตรพร้อมกันสิมักเท่ากับนะครับ v ส่วน u เท่ากับ1ส่วน sin เซตาหรือ cosec เท่ากับ x ส่วนอะไรครับ x ส่วน h โอเคไหมครับเนาะนักเรียนจบตัวอย่างนะครับตัวอย่างสุดท้ายเครื่องบินเจ็ตเร็ว680เมตรต่อวินาทีที่อุณหภูมิ15องศาหากเครื่องบินบินสูงจากพื้น
20 เมตรผู้ฟังจะได้ยินเสียงเครื่องบินเมื่อเครื่องบินอยู่ห่างจากผู้ฟังเท่าใดเครื่องบินเจ็ตความเร็วเท่าไหร่ครับ680 เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับที่อุณหภูมิ15 องศาเราทำบ่อยแล้วอุณหภูมิ15 องศาบอกความเร็วของอากาศคือเท่าไหร่ครับ340 เมตรต่อวินาทีหากเครื่องบินเนี่ยบินสูงจากพื้น20 เมตรนะครับผู้ฟังที่ได้ยินเสียงเนี่ยจะเห็นเครื่องบินนะเมื่อเครื่องบินมันอยู่ห่างออกไปเท่าไหร่ถึงจะได้ยินเสียงพอดีโอเคไหมครับเราลองวาดรูปคร่าวๆครับคืออย่างนี้ครับไอ้จุดที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงคือตรงนี้ถูกไหมครับใช่ไหมเครื่องบินหนึ่งไปแล้วไปไกลแล้วไปตรงนี้แล้วนี่คือเครื่องเครื่องบินพี่ให้เป็น A แล้วกันเนาะผู้ฟังอยู่ตรงนี้ถูกไหมพี่ให้เป็น B C เป็นแหล่งกำเนิดเสียงถูกไหมครับแหล่งกำเนิดเสียงต้องเป็นไงครับแผ่เสียงออกมาเป็นกลมๆแบบนี้โอเคไหมแต่ว่าณตอนนั้นที่ผู้ฟังได้ยินซึ่งเครื่องบินบินสูงจากพื้นเท่าไหร่ครับตรงนี้คือเท่าไหร่20 เมตรซึ่งมันคือตำแหน่งของอะไรของ X ถามว่าผู้ฟังใช่มันคือตำแหน่งของ H โทษทีนะครับมันคือตำแหน่งของ H นะถามว่าผู้ฟังเนี่ยจะเห็นเครื่องบินอยู่ห่างออกไปเท่าไหร่นี่คือตำแหน่งของอะไรครับของ X เรามีสูตรนี้เรามีสูตรมักเท่ากับ vs ส่วน u เท่ากับอะไรครับ x ส่วนอะไร x ส่วน h เดี๋ยวเวลาแทนค่าพี่จะไว้สมการ x ฝั่งซ้ายได้ไหมเนาะเดี๋ยวสลับกันนิดนึงนะครับเวลาใช้เราจับมันมาเท่ากันได้ครับเขียนแบบนี้ x คือเท่าไหร่ต้องการหาว่าเครื่องบินอยู่ห่างออกไปเท่าไหร่ตอนนี้เครื่องบินบินสูงเท่าไหร่ครับ20 เมตรอัตราเร็วของเครื่องบินคือ680เสียงของมัน340 341เป็น340 342เป็น680แสดงว่า x เดียวคือ2คูณ20แสดงว่ามันอยู่ห่างออกไปเท่าไหร่ครับ40 เมตรถูกไหมครับเพราะเครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินเร็วเหนือเสียงนะครับนักเรียนเนาะหวังว่าวิดีโอมันจะมีประโยชน์กับนักเรียนนะครับลองนะครับทำความเข้าใจดูนะวันนี้เท่านี้สวัสดีครับ